สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับเอกค้างการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Midnight Museum นะครับผม EP ที่5แล้วนะครับผมโห EP ที่แล้วนี่พูดเลยว่าพลังนะครับจากต่างดาวนะครับผมทำเราอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะครับน้องโดมของเรานี่โดนพลังจากต่างดาวเข้าไปนะครับแล้วก็กลายว่าตอนนี้ก็เหมือนกับโดนพลังแบบว่าเหมือนกับเอาพลังออกจากร่างไม่ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้แหละคุณคาทาเขาต้องไปหาวิธีช่วยเหลือน้องโดมของเรานะครับเห็นว่าจะไปประมูลเอาเหมือนกับว่าผลึกเม็ดเกลืออะไรซัมติงก็ไม่รู้เมื่อจะมาช่วยน้องโดมของเรานะครับให้ออกมาจากพลังที่กำลังแบบว่าอยู่ในร่างของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องรอดูกันว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปดูกันนะครับผมวันนี้มีลูกค้าใจดีนะครับผมเข้าช่องนะครับขอเสียงชาวช่องทุกคนปรบมือให้ก่อนนะคะและนี่นะครับวิตซีจากธรรมชาตินะครับผมที่ราคาน่ารักมากนะครับอยากให้ทุกคนรู้จักกันนะฮะนอนน้อยแค่ไหนก็หน้าไม่ป่วยไม่โทรมนะครับต้องบอกก่อนว่าวิตามินซีเนี่ยจำเป็นสุดๆนะครับสำหรับคนวัยทำงานอย่างพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงที่มีฝุ่นควันเยอะๆแบบนี้และตัวนี้นะครับวิดาวิตซีครับมีสารสกัดธรรมชาตินะครับอะเซราเชอร์รี่และผลคามูนะครับเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายลดอาการภูมิแพ้จากเชื้อโรคในอากาศนะฮะแถมยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวสวยเนียนใสด้วยนะฮะแนะนำให้ทานคู่กันกับกลูตาแม็กซ์นะฮะและวิดาคอลลาเจนQ10 นะฮะช่วยให้ผลที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะแล้ววิดาวิซีเนี่ยหาซื้อง่ายมากนะฮะแบบซอง49 บาทซื้อที่7-Elevenนะครับหรือแบบกระปุก199 บาทมี60แคปซูลหาซื้อได้ที่วัตสันนะครับทุกสาขาทั่วประเทศเลยปกติพี่แฮมเนี่ยก็กินวิตามินซีอยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะครับยืนยันได้เลยว่าช่วยเรื่องผิวแล้วก็กู้หน้าไม่โทรมได้ดีมากๆจริงๆนะครับผมจะอัดรีแอคยันเช้าเนี่ยรอดมาตลอดนะฮะถ้าใครต้องการเนี่ยให้ช่วยเรื่องหน้าใสเนี่ยก็ทานวันละ1 เม็ดก็พอนะครับผมหรือถ้าใครต้องการเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็วันละ2 เม็ดไปเลยนะครับฝากด้วยนะครับคิดถึงวิตามินซีจากธรรมชาติหรืออะเซราเชอรี่ให้คิดถึงวิดาวิตซีนะครับผมมีสารสกัดจากธรรมชาติดีๆมากมายนะครับผมอย่าลืมนะครับวิดาวิตซีผิวสวยแบบผิวสับนะครับฝากสินค้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปแอคกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนวีด้าวิซีด้วยนะครับถ้าคิดถึงวิตามินซีอย่าลืมวีด้าวิซีนะครับไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปรีแอคกันดีกว่านะครับ EP ที่5ครับ Midnight Museum นะครับก่อนอื่นนะครับขอบคุณก่อนเลยแล้วกันนะครับผมทาง JMTV แล้วก็ทางวิวนะครับที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์รัตติการนายจะยังเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักนะจนกว่าพลังของหินจะหายไปหมดงานประมูลที่จะจัดขึ้นเราต้องเอาของชิ้นนั้นมาให้ได้คุณคาถาเท่มากเลยนะอยากรู้ว่านี้เป็นของอาถรรพ์ชิ้นไหนผู้หญิงทุกคนก็คงต่างใฝ่ฝันถึงการเป็นใครสักคนที่เพอร์เฟกต์แต่คำว่า perfect มันจะต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่าง perfect แต่วันนี้แบบว่าศึกสงครามผู้หญิงนะครับเอาตัวเป้งๆในช่องมาทั้งนั้นเลยน่าดูมากมีทั้งฟ้ามุกตูตะวันนะฮะพ่อรูปแม่ลงมาทำไมอะแต่งงานใหม่เหรอบีทานข้าวกันก่อนไม่กินบีกลับมานี่บีกลับมาก่อนเพื่อที่ฉันจะกลายเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์อะไรพาฉันมาอยู่ตรงจุดนี้กันเหมือนอยู่ในคุกเลยอ่ะเราไม่ยอมกินข้าวด้วยอ่ะโดมกินอะไรบ้างเถอะ เ
วันนี้ก็ยังไม่ยอมกินอะไรอีกเหรอฉันจะไม่อยู่ทั้ง3-4 วันฝากเธอดูแลโดมให้ด้วยนะ ของที่พวกนายจะไปประมูลกันนะจะช่วยโดมได้จริงๆใช่ไหม น้องโดนพลังเข้าไปน้องซึมเลยอ่ะใครเมาส์ใครเมาส์ คุณคะ คุณอิงที่มาอยู่ใหม่ใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พี่ชิมณีค่ะ คนแม่บ้าน ส่วนนี้พี่จินดา แล้วก็พี่พลอยค่ะ เมื่อกี้อะค่ะ พวกพี่แอบเห็นคุณอิงกับคุณก้อง น่ารักกันจริง ๆ เลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คิดถึงสมัยก่อนเลยนะคะ ที่คุณบุษราก็มายืนจูบส่งคุณก้องแบบนี้ก่อนไปทำงานทุกวัน แต่ก็ไม่รู้มีปัญหาอะไร อยู่ๆคุณบุษราถึงได้ โดดตึกเหรออยากรู้ว่า EP นี้จะเล่ามาธีมแบบไหนอะไรเงี้ย EP แล้วดูแบบแฟนตาซีอวกาศวิธีมผีเหรอ จะพักในท่านี้3ลมหายใจนะคะ ย่อเข่าขวาไว้ ตอนกลางคืนไม่ค่อย ยืดหน้า ได้ อก เลยเนี่ย พาดท้องหาเพดาน3หายใจเข้าออกนะคะ2กดเท้าขวาไว้ให้แน่นค่ะ1การ ทำหน้ายังกับไปแข่งกับใครอย่างนั้นแหละ ก็นิสัยขี้แข่งขี้แย่งชิงนั่นแหละค่ะ คุณพี่ก็ต้องระวังสามีคุณพี่เอาไว้ดีๆแล้วกันนะคะ สามีฉันยากไม่สนใจแต่ผู้หญิงฉันตามไม่ระดิบระเดียดเข้าไป สัญญาของคุณเมียใครอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ นิสาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนิสา คุณอิง คุณอี มาเล่นโยคะเป็นครั้งแรกเหรอคะ ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อิงไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครอะค่ะ ก็เลยทำเต็มที่ รู้เรื่องคุณอิงมาเยอะ ไม่เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันเลยค่ะ ใครพูดอะไรอะคะ ก็ คุณนิสา มาเข้าคลาสด้วยเหรอคะทำไมนี้ไม่เห็นคุณนิสาเลยอะคะ สังคมแบบว่า นิสามาเข้าคลาสตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ที่ ค่ะ นินทา แต่ที่คุณมณีไม่เห็นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจ้องจับผิดใครอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ฟังค่ะพี่แอบเห็นว่าน้องอิงเนี่ย ตั้งใจกระตือรือร้นดูดีมากเลยนะคะตั้งใจมากเลย ไม่ใช่ราริกรารีหรอคะเหมือนเมื่อกี้จะได้ยินว่าราริกรารีอยากจะเข้าสังคมชั้นสูงค่ะ ขาดแน่เลยค่ะหนูเองจะได้เวลาแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ยเด็กๆคงรอเราแล้วล่ะจริงด้วยค่ะจริงด้วยค่ะต้องไปรับเด็กๆก่อนนะคะก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะขอบตัวก่อนนะคะไปเลยเถอะ คุณอิง สู้คนกว่าที่ฉันคิดอีกนะคะเนี่ย แล้วคุณอิงไม่ต้องไปรับลูกหรอกเหรอคะ ไม่มีลูกอะค่ะ ถ้าอย่างนั้น ขึ้นไปคุยกันต่อที่ห้องฉันดีไหมคะ ฉันเริ่มอยากจะรู้จักคุณอิงมากขึ้นซะแล้วสิ นี่สามมาน่าสงสัยมาก อย่าบอกว่าจะเป็นมือที่3เอ็นดูความแบบเคี้ยวมาฝรั่งตลอดเวลา ก็ถือไม้เท้าไปทุกที่
เชิญครับคุณคาถา เลิศอะมีไพ่เฮอร์มิตด้วย ไพ่นักพรตฤาษีผู้เฒ่า เป็นตัวแทนไพ่ตัวประจำตัวเหรอเฮ้ยเลิศอ่ะ ยินดีต้อนรับการมาเยือนของแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน การประมูลของเราในวันแรกจะเริ่มในเวลาเที่ยงตรง ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สนใจของในรายการต่อไปนี้ มาเข้าร่วมการประมูลที่ห้องสมุดของโรงแรม พร้อมกับการประมูลที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่าน การประมูล สำหรับแทนเครดิตการ์ดในการประมูล โอ้ ขอให้ทุกท่านพบเจอกับวันที่ดี และได้ของที่ท่านต้องการครับ วงเงินเท่าไหร่เนี่ย ครูคาถาครับ ของที่เราต้องการจะอยู่ชิ้นสุดท้ายในการประมูลวันสุดท้ายครับงั้นเหรองั้นจนกว่าจะถึงวันสุดท้าย ถ้าเกิดว่านายมีอย่างอื่นที่อยากจะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นายก็ไปประมูลมาได้เลยนะ อย่างไอ้ไข่ฝังมุกที่นายชอบ ไปเชเอครับ ฟราเบเช่ นั่นแหละ ระหว่างนี้ฉันว่าฉันจะพักสักหน่อย ช็อตฟิลช็อตฟิล นายใช้บัตรฉันก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมมี ข ข อ อง ง เขา ผม เขามีแบบของเขา ขอตัวนะครับ คืออะไรเดอะชาริออตต้องเอาให้นั่นน่ะ ไอเด็กนี่ เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ อยากได้ไข่ฝั่งมุกเป็นห่วงเขาแหละ เป็นห่วงแหละ เนี่ยเป็นห่วงแหละ เชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะ ดูน่าสงสัยมากนิสาเนี่ย ทานซุปร้อนๆหลังออกกำลังกาย จะช่วยผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอิงไม่ต้องห่วงเรื่องคนพวกนั้นเลยนะคะ เขาก็แค่อิจฉาคุณนะคะเพราะคุณอิงได้แต่งงานกับคุณก้องที่ทั้งหล่อแล้วก็รวย แถมยังหนุ่มยังแน่นอีก ผู้หญิงอย่างเราอ่ะ ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงริษยาอยู่แล้ว คุณอิงว่าอย่างนั้นไหมคะ เธอริษยาเขาหรือเปล่า แต่เธอมาด้วยวิธีอื่น อันที่จริงแล้วอ่ะ ทุกครอบครัวเขาก็มีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ อย่างคุณมณีเองก็เพิ่งจับได้ว่าสามีนอกใจ แต่ตัวเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ สามีของคุณจินดากับคุณพลอยก็แอบกินกันเองทำไมคุณนิสาถึงรู้ทุกเรื่องเลยล่ะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ฉันอยู่ชั้นบนที่สูงกว่าใครๆ ยิ่งสูง ยิ่งเห็นทุกอย่างชัดเจน เห็นกระทั่งคนที่กระโดดจากดาดฟ้าลงไปข้างล่าง คุณอิงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ฉันไม่ได้สนใจหรอกว่าสตอรี่ของคนอื่นเขาจะมีความเป็นมาอย่างไง แต่ฉันว่าคุณอิงกับคุณก้องเนี่ยเหมาะสมกันมากเลยนะคะ เพราะคุณอิงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง แต่มันก็ติดที่ว่า เขามีลูกติดเนี่ยแหละค่ะ ยังไงเขาก็ต้องเอาลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยคุณก้องก็เริ่มแสดงสัญญาณความห่างเหินแล้วใช่ไหมคะ ฉันขอถามคุณจริงๆเถอะค่ะ คุณสองคนมีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรอ ยุ่งเกินไปแล้วนะ ยุ่งเกินไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าก่อนแต่งงานหรอกเหรอคะโอ๊ย มันตลกไงคะเนี่ย ขอโทษค่ะคุณอิง คุณต้องการอะไรอะคะ ลองทานซุปดูสิคะ มันฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ ลองทานซุปดูก่อนค่ะ นี่น่ากลัวแล้วอันนี้น่ากลัวแล้ว น่ากลัวกว่าป้าสาวคนเมื่อกี้อีก
คุณใส่อะไรแปลกๆไปในซุปคะเนี่ย เล่นของเหรอ ในนี้มีเกลือเสน่ห์อยู่ มันจะทำให้คุณอิงได้ทุกอย่างที่คุณอิงต้องการ คุณเคยได้ยินคำว่าเสน่ห์ปลายจวักไหมคะ มันอาจจะฟังดูโบราณไปสักหน่อย แต่พอหลังแต่งงานแล้วเนี่ย ฉันก็ได้รู้ความหมายอีกในหนึ่งของคำนั้น กลับมาแล้วเหรอ บี มันคือคำว่าอำนาจและการควบคุมยังไงล่ะ นี่เธอขายของเล่นของหรือเปล่าเนี่ยนี่เชิงพาณิชย์ห นั่ รื น เป ก็ ล่า คือการทำอาหารมัดใจผัว ดูนะคะว่าชอบไหม อร่อยอ่ะ ชอบใช่ไหมคะ ขออีกได้ปะ ได้สิคะ ผู้หญิงเราสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสือ ถูกจับให้อยู่ในครัวตั้งแต่เด็กๆ ถูกด้อยค่า ไม่ให้จับหรือทำในสิ่งที่สำคัญ ตายแล้ว จะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือบอกความต้องการอะไรก็ไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ นั่นก็คือการควบคุมผู้ที่ถืออำนาจนั้นอย่างอ้อม จริง พี่รักอิงนะ ก็รักพี่ก้องค่ะ ได้ ๆ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมผู้ถืออำนาจนั้นได้ จะมีโอกาสมากจะมีโอกาสน้อย มันก็ควรลองทำไม่ใช่เหรอคะ ตาย ทำไมถึงนั่งอยู่เฉยๆล่ะ เล่นไม่เป็นเหรอ ไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกค่ะ ถึงหนูเล่นไป ก็ไม่ได้มีใครสนใจหนูอยู่แล้ว แปลว่าที่จริงแล้วเล่นเป็น เคยเล่นได้ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว เซนส์ของนักดนตรีน่ะ พี่เป็นครูสอนเปียโน ชื่อรัชนี ชื่อแต่ละคนน่ากลัวเลยอ่ะ นิสา รัชนี ไหนขอดูหน่อยสิ Musician dystonia อาการนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดกับนักดนตรีทุกคน แต่เกิดกับคนที่เล่นมากๆ ซ้อมหนักๆ คนจะเข้าใจว่ามันเกิดจากการซ้อมผิดท่าหรือว่าเล่นผิดจังหวะ แต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือ คนที่เป็นโรคเนี้ย ไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ เพราะความวิตกกังวล ยิ่งคนที่เป็น perfectionist ก็จะยิ่งเป็นบ่อยเลย ขอบคุณสำหรับความ แล้ว รู้ ไอ้ ใหม่ ที่ว่ามา มันมีทางแก้ไหมคะ อยากลองดูใหม่ไหม ฉันบอกแล้วมันน่ากลัวทุกคนเลยอ่ะ นิสา รัชนี อะไรกันเนี่ยอ๋อไอตึกเนี้ย
ที่จริงแล้วเนี่ย พี่คิดค่าสอนเป็นรายชั่วโมงนะ ซ้อมตั้งแต่6 โมงเย็น หนูยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนไหม แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธพี่ใช่ไหม สมาคมเดียวกับสายป้าน เชื่อพี่ แล้วทุกคนจะหันกลับมามองที่เธอ เป็นกลุ่มเดียวกับอันธิกา เฮ้ย เบรกตาไม่เล่นนะพี่ เฮ้ย พี่เมื่อกี้พี่อยู่ในห้องหรือเปล่าอ่ะ เปล่า อะไร ทำหน้ายังกับเจอผี ข้างในนี้มีผีเหรอ ทำไมลูกแม่หนูถึงมาอยู่ในนี้ พี่ฟังนะที่แพ้ ทำไมหนูต้องฟังไอ้คนที่มันมาแย่งพ่อไปจากหนูกับแม่ด้วย รู้ตัวไหมทำให้แม่หนูทุกข์ใจจนต้องฆ่าตัวตายอ่ะ รู้ตัวบ้างไหม แล้วไม่ต้องมาคิดว่าจะมาเทียบตัวกับแม่นะ ผู้หญิงต่ำๆแบบคุณอ่ะไม่มีทางเทียบแม่หนูได้หรอก พี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ขอโทษนะเขาเดี๋ยวนี้ ก็คือแม่รู้ว่ามี ขอโท ชู้ ษ แม่ก็เลยเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายอุ้ย ขอนะอย่าทะเลาะกันเลยนะ โอ้ย แล้วแต่ละคนเอามาเล่นก็คือเล่นกันเก่งๆทุกคน พี่เขาว่าถูกแล้วอะค่ะ ที่คุณบุตรตายก็เพราะอิงเองนะที่ผ่านมาคุณบุตรมีบุญคุณกับอิงมากอิงไม่ควรทำอะไรแบบนั้นเลย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเองหยุดฟังก่อน พี่กับบุตรไม่ได้รักกันแล้ว เราก็จะหย่ากันอยู่ดีเองแต่ในโซนของบีอะเขาสนิทกับแม่มาก เขาเลยต้องหาใครบางคนที่จะโยนความผิดให้ เพื่อที่เขาจะได้ยอมรับกับความสูญเสียนี้ได้ง่ายขึ้นเองเข้าใจพี่ไหมเอง เราก็ไม่รู้ความจริงคืออะไร อด เนาะ ทนหน่อยนะยังไงคนเราจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะ พี่รักอิงนะ อีกแล้วผลของเกลือเสน่ห์อีกแล้วตายมันจะทุกวันทุกคืนไม่ไหวนะลูก ถ้าโซมๆหานี้รับวีด้าวิซีไปไหม อาจจะใช้พลังงานเยอะ เดี๋ยวก่อนนะ
คุณรัชนีใช่ไหมคะ หนูพร้อมแล้วค่ะ ติดต่อผิดคนแล้วแหละครูคะ หนูต้องทำยังไงต่อ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือลดอัตราแล้วกินซุปของคนที่เธอเกลียด หนูขอเติมเลยนะคะ ถ่ายซุปได้หลอดมาก อยากรู้ว่าของอาถรรพ์ชิ้นนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนกับล่อลวงทุกคนเข้ามาหา ขอบคุณนะคะ ผมว่านิสากับรัชนีก็คือคนจากที่เดียวกันนะ ขอโทษนะคะคุณนิสา พี่เห็นว่าคุณนิสามีเคล็ดลับอะไรพิเศษให้คุณอิงอะค่ะพวกพี่ก็อยากจะได้บ้างอะค่ะ พอจะแบ่งบ้างได้ไหมคะ วุฒาครับ ผมว่าเรามีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นที่งานประมูลแล้วครับ ตลอด3 วันที่ผ่านมา มีคนประมูลของตัดหน้าเราทุกชิ้นเลยครับ นี่ไม่ใช่ว่านายเจ็บใจที่โดนในนี่ปาดหน้าของที่อยากได้หรอกเหรอ ไม่ใช่ครับ สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีแน่ครับ เหมือนกับว่าเธอตั้งใจจะมากวาดของทุกชิ้นในงานประมูลจริง ๆ ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยของชิ้นนั้นที่คุณกระทายอยากได้ นายพูดเหมือนนายไม่รู้จักฉันนะไตรภพของที่ฉันอยากได้ ยังไงฉันก็ต้องเอามาให้ได้ ไม่ต้องกังวลใจไปหรอก ชักอยากเจอเยราชินีพระจันทร์แล้วสิ ราชินีพระจันทร์กับเฮอร์มิตจ้ะ ตัวแทนของความรักซ่อนเร้นกับตัวแทนของฤาษีที่ตื่นรู้และรักสันโดษอันจิจอก แก้วนี้ผมขอเลี้ยงแล้วกันนะครับ เรื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ เนื่องในโอกาสที่ ผมอยากรู้จักคุณ พระจันทร์ก็เข้าข้างราชินีพระจันทร์แล้วเนี่ย แต่กฎของที่นี่คือห้ามเปิดเผยตัวตนไม่ใช่เหรอคะ คุณเป็นประเภทที่สนเรื่องกฎอะไรพวกนั้นด้วยเหรอครับ และอย่างกฎที่ห้ามประมูลของโบราณเกิน10 ชิ้นในงานประมูลนี่คุณสนด้วยหรือเปล่า ที่แท้ก็เรื่องนี้เอง ถ้างั้นฉันก็คงเป็นพวกที่ไม่ได้สนกฎอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละค่ะ
บอกมาตรงๆดีกว่าว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ผมก็อยากถามคุณเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไรกันแน่จากงานประมูลครั้งนี้ เหตุผลส่วนตัวค่ะ แต่ดูเหมือนคุณจะกลัวฉันเลยนะคะ มีของชิ้นไหนที่อยากได้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ บอกฉันได้นะ ฉันจะยอมให้ ถือว่าตอบแทนที่คุณเลี้ยงเครื่องดื่มฉัน ผมว่าเอาไว้เจอกันในงานประมูลดีกว่าไหมครับ โชว์ตัวไปเลย ถ้างั้นเครื่องดื่มแก้วนี้ฉันขอเลี้ยงคืนแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องงานประมูลฉันรับคำท้าค่ะ ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไร ฉันจะเอามาเป็นของฉันให้หมด แรงมาก แล้วเจอกันในงานนะคะ ชอบความสวยของสายป่านอะ คุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย นี่จะเคยหอมแก้มก่อนหรือว่าเคยว่าเขารู้ได้ไงว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ก่อน น้องยังหลอนอยู่เลย วันนี้น้องไปไหนไม่ได้เลย สูตรคุณคาทาสวยทุกชุดโพเอ็มมาก ๆ น้องยอมกินแล้ว สบายใจขึ้นไหนนี่ คุณวัฒนาครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ The Hermit ต้องสูตรโพเอ็มแน่สวัสดีครับ ขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การประมูลในวันสุดท้าย และของชิ้นแรกที่เราจะเริ่มการประมูลในวันนี้ นั่นก็คือ Royal Danish ครับ ไข่ฟาเบเช่อีกใบที่หายไป ไฟฟาเบเช่ ซึ่งเราจะเริ่มเปิดการประมูลในราคา$100 ล้านสหรัฐครับ เชิญครับ โอ้โหคุณคาทาต้องรวยเบอร์ไหน แต่ เนี่ ผ ย มฉันจะแก้แค้นให้นาย ฝากด้วยครับคุณวัฒนา และราคาแรกครับ นั่นคือ$150 ล้านสหรัฐโดย The Hermit ครับ และราคาล่าสุดครับอยู่ที่$200 ล้านสหรัฐครับโดย The High Priestess ครับ ชุดก็มาแบบขายเป็น ใคร ชุด ให้มากก มา ว่าก นี้ไหมครับ ๆชุดประมูลนี่คือไม่ยอมกันเลยสองคน $250 ล้านสหรัฐครับ ประมูลเป็นหมื่น $300 ล้าน โอ้โห สหรัฐครับ คุณวัฒนาครับ เราปล่อยชิ้นนี้ไปเลยครับ ผมทำใจเรื่องฟาเบเช่กันแล้วครับ เราจะนับครั้งที่ 1 นับครั้งที่ 2 และนับครั้งที่ 3 ครับระยะเดนิสครับเป็นสมบัติของ The High Priestess ครับ และของชิ้นต่อไปน่าสนใจครับ เป็นภาพวาด Sunflower ลำดับที่ 2 ของศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เราจะเริ่มต้นการประมูลของชิ้นนี้ที่ Sunflower $100 ล้าน ของปลอมอยู่แล้ว สหรัฐครับ เชิญครับ คุณวัฒนาครับ ยังไม่มีการยืนยันในการรับรองภาพเขียนชิ้นนี้นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นของปลอมนะครับ ดูแล้วนะ ไม่มีใครโง่ประมูลของที่ดูเสี่ยงขนาดนี้หรอก มาที่$200 ล้านสหรัฐครับ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ เดี๋ยวฉันว่าคุณคาทาต้องโง่แน่เลย เงียบนะ $300 ล้าน คุณคาทาต้องคิดว่าเป็นของจริงแน่เลย มีใครให้มากก เขา ว่า ถึง นี้ไหม เรียก ครั รา บ คาเบอร์นั้น จะเริ่มนับครั้งที่ 1
กระทา ครั้งที่ 2 โง่ตัวแม่ และ โง่ตัว นับ ปั๊ม ครั้งที่ 3 ครับครับว่า Sunflower ครับเป็นสมบัติของ The Hermit ครับ ไม่ใช่โง่ขนาดนั้น ไทยพบหยุดพูด เครื่องฉันกำลังร้อนนะ The Hermit ครับ The High Priestess ครับ The Hermit ครับ The High Priestess ครับยินดีด้วยครับ แล้วของชิ้นต่อไปครับ จะเป็นแสนๆล้านเหรอเนี่ย กำ วั ไร นๆ คริสตัลโบราณ ที่ถูกสร้างขึ้นจากผลึกเกลือขององค์เมียวในสมัยเฮอัน ซึ่งมีพลังในการชำระล้า อง ค์เมียวจิ และดูดซับ สมัยเฮอัน สิ่งอัปมงคล ยิ่งบริสุทธิ์มากก็ยิ่งทรงพลังมาก เราจะเริ่มการประมูลที่ราคา 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเชิญครับ แล้วราคาตอนนี้แตะไปอยู่ที่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เดินออกเลยกว่าใครจะซื้ออะไรกัน30,000 ล้านบาทบ้าหรือเปล่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ครูกระทาครับ ผมขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ ปกตินายไม่เคยขอฉันเวลาจะพูดอยู่แล้วนี่ เห็นมีแต่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเอง ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆคุณโดมเริ่มมีบทบาทกับคุณกระทามากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณโดมหน้าตาเหมือนน้องชายของคุณกระทา แต่ผมไม่อยากให้คุณกระทาเอาชีวิตไปผูกติดกับคุณโดมมากไปนะครับ เพราะโลกที่เราอยู่เป็นโลกที่อันตราย นั่นหมายความว่าคุณโดมจะต้องเจอกับอันตรายเหล่านั้นด้วย แต่ถ้าคุณต้องเสียคุณโดมไปอีกคนหนึ่ง ผมหวังว่าคุณจะไม่คิดทำอะไรโง่ๆนะครับ แค่น้องชายจริงเหรอฉันยังไม่เชื่อเลย 3,000 ล้านดอลลาร์ครับ เอาขนาดไปห้ามแต่ก็เรียกให้อยู่นะ นายหมายความว่าไง ผมรู้ว่ายังไงคุณก็จะช่วยคุณโดมไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณนายมากนะไทยพบ ใจนายจริง และราคาล่าสุดอยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ เราจะเริ่มนับ 1 นับ 2 นับ 3 ครับ และกำไรคริสตัลโบราณครับเป็นสมบัติของ The Hermit ครับ ด้วยราคา 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และการประมูลในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ปากเหงื่อหาอย่างรวดเร็ว เธอเอาเงินไปเก็บกันที่ไหนเนี่ยฮะอยากรู้เลยเนี่ยใช้เงินกันขนาดนี้ ฉันคือผู้ขับลำนำสรรเสริญพระเจ้า ผู้รอวันที่พระองค์จะสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและแผ่นดิน เป็นโลหิต เปลวไฟ และลำควัน ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืด ดวงจันทร์จะกลายเป็นสีเลือด ดวงดาวจะถูกทำลายกลายเป็นหินตกมายังพื้นโลก ก่อนพระองค์จะเสด็จกลับมา คือวันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยอง คือแบบบทสวดของวันพิพากษาโลก Judgment Day ฉันได้ของที่ฉันอยากได้ไปแล้ว ของชิ้นนี้ฉันยกให้คุณค่ะ ไว้ถ้ามีของที่ฉันอยากได้อีก ฉันจะมาขอรับไปจากคุณนะคะ คือที่ยอมนี่คือปล่อยให้นะ จริงๆก็แบบว่าแค่เล่นๆ ทำอะไรกินอ่ะ เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะไม่บอก ไปนั่งชิวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ โอเค เกลือหมด เกลือเสน่ห์หมด
มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีจ้ะ ไปนั่งที่โต๊ะนะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ งั้นหนูนั่งรอที่โต๊ะนะคะ หิวจะแย่แล้ว เหมือนบรรยากาศมันดี หน้า ขึ้น ตา มา น่าทาน เพราะ มาก ใน เลยครับ เพราะเกลือ ทำไมรสชาติมันแปลกๆ ไม่เห็นเหมือนที่น้าอิงเคยทำเลยอะคะ มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไปครับ น้าอิงไปทำมาใหม่ได้ไหมคะ พอดีว่าของมันหมดตู้แล้วอะค่ะ ของมันหมดก็ไม่ซื้อมาใหม่สิครับ เอาเงินไปเลยครับ คือ อิงเอาไปหมดเลย เอาเงินผมไปหมดเลย เอาไปหมดเลย น้าอิงไปทำมาใหม่นะคะ อา ถ้า การ มันไม่ คน พ โด อน ขอชัด เอานาฬิกาผมไปด้วยเลย เอาไปเลย น้าอิงไปทำมาใหม่ มาของอยู่ที่ไหนไป น้าอิง มันไม่พอ น้าอิงไปทำมาใหม่ โอเคค่ะทุกคน นาฬิกาผมไปด้วยเลย พี่สาได้ไหมคะเปิดประตูหน่อยค่ะคุณลิสาค่ะพี่สาอุ้ยสามีคุณสาเดี๋ยวว่าอยู่ตรงไหนอะเนี่ยตรงไหนเนี่ยคุณลิสาคุณลิงมันนี่เลยคุณลิสาอยู่ไหนคะคนนั่นแหละเป็นคนผิดเลยทำให้พวกพี่ต้องใส่เกลือนั่นนะนี่อย่านิ่งแค่แบบนี้เลยอุ้ยนั่นไงอุ้ย ๆหรือว่าของอาถรรพ์มันคืออะไรอ่ะ อ้าว คุณอิง มาทานด้วยกันสิคะ เนื้อคนเนี่ย อร่อยดีนะคะ ลองมาชิมด้วยกันไหมคะ แกมายุ่งกับครอบครัวฉันทำไม ฉันก็มาเพื่อช่วยคุณอิงไงคะ เห็นว่าเป็นคนกันเอง ฉันก็เลยจะมาบอกวิธีทำเกลือพวกนั้นให้ เพื่อที่จะต้องการให้ใครอีกคนมีความสุข มันก็ต้องแลกมาด้วยน้ำตาของอีกคน ไม่แปลกเลย เอาน้ำตามาทำ ที่เกลือเสน่ห์นี้ จะทำจากน้ำตา ของคนที่กำลังเจ็บปวดที่สุดในชีวิต กลั่นออกมาเป็นเครื่องปรุง แต่ว่านะคะคุณอิง มันควรจะเป็นน้ำตาของใครดีคะไม่เคยมีในตำราบอกว่าจะต้องเป็นน้ำตาของคนที่เรารัก เป็นน้ำตาของคนที่เราเกลียด หรืออาจจะเป็นน้ำตาของคนที่เราไม่ต้องการจริงๆ อย่างลูกเลี้ยงของคุณอิง จับมีดในมือนี้ไว้ให้แน่น แล้วใช้มันกับคนที่คุณอิงอยากให้เขาหายไปจริงๆสักทีนะคะ ดูเหมือนว่าลูกเลี้ยงของคุณอิงเนี่ยจะชอบเนื้อของพ่อแกมากเลยนะคะเคี้ยวไม่หยุดเลย แกเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด แกแย่งพ่อมาจากฉันกับแม่แกทำให้แม่ฉันฆ่าตัวตาย
ยังแกนะ เป็นได้แค่แม่บ้านเท่านั้นแหละ ไม่มีทางเป็นแม่ฉันได้หรอก เป็นแม่บ้านมาก่อน เข้าใจละยังก็มาจบเรื่องนี้กันวันนี้นั่นแหละ แกทำให้ชีวิตฉันไม่รอดแม่แกนั่นแหละที่แย่งทุกอย่างไปจากฉัน แกนั่นแหละที่ขโมยความเพอร์เฟกต์ไปจากฉัน รสชาติของความเจ็บปวดอร่อยสำหรับผู้ชนะเสมอ งงกันหมดแล้วเนี่ย คนของเธอชนะ เป็นเกมของสองคนอย่างนี้เหรอ ฉันจะบอกเคล็ดลับสุดท้ายอะไรให้ การที่จะมาเป็นผู้หญิงเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก ต้องทำหน้าที่หลายอย่าง เด็กๆชนะหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นผู้นำที่ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ทั้งหมด But if you have a little bit of magic, a special kind of magic, Everything will be possible. "อีกไม่นานเวลาแห่งการคืนชีพจะมาถึงแล้ว ตายแล้ว เปิดตัวอธิการได้อลังการมาก เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรล่ะครับ จูนบอกว่ากำลังหาทางช่วยผม ขอบคุณมากนะครับ 100,000,000,000น่ะลูกที่เสียไปอ่ะ สร้อยเนี่ยทำมาจากผลึกเกลือ โบราณเขาว่ากันว่าเกลือคือของที่บริสุทธิ์ มีพลังในการปัดเป่า และดูดซับพลังงานที่ชั่วร้าย
นี้เลยเหรอผูกข้อเท้ากันเลย อย่างนี้เลยเหรอเขาบอกเป็นแค่น้องชายใช่ไหม นายต้องใส่สร้อยนี้เอาไว้และห้ามถอดเด็ดขาด แพงมากไหมครับ 100,000,000ลูก100,000,000 แค่นี้ขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอกนะ คนนั้นแค่ไม่ร่วงตาย เกี่ยวอะไรกับคนหน้าแข้งนะครับ ผมก็ไม่มีคนหน้าแข้งให้ร่วมเหมือนกัน จ้ะใส่ซื่อมากลูกเอ็นดู โดม ฉันไล่นายออก เฮ้อก ลับไปอยู่โลกปกติของนายซะ อย่ากลับมาที่นี่อีก จะปกป้องเขาแหละ ที่นี่ไม่ได้ต้อนรับนายอีกแล้ว นี่ครับ จากนี้ไป คุณจะหาที่นี่ไม่เจออีก ผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่า เอาผลึกเกลือไปขายดีไหม คนอื่นจะว่ายังไงฉันไม่รู้นะ แต่ฉันจะไปเยี่ยมนายให้ได้เลยโดม สงสารน้องอ่ะ ตายยงเราสูตรบนตัวนกไว้ดาวพิมพ์ทองชื่อตอนว่าอะไรอยากรู้ เกลือ สมกับชื่อเรื่องมาก นั้นนนท์ปะเอาแล้วตอนต่อไปเอาแล้วของอาถรรพ์ชิ้นต่อไปเดี๋ยวนี้เองไอ้ที่เหมือนเป็นหุ่นมุกที่อยู่ในหุ่นโมเดลที่อยู่ในห้องเก็บอะ ผมจะมาสมัครงานนะครับ คุณเป็นใครอ่ะ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ คุณต่างหากคือใคร กำไรคริสตัลที่คาถาบอกว่าสามารถป้องกันทุกอย่างได้อะตอนนี้มันไม่ได้ผลแล้วนะ เท่ากับว่านายก็อยู่ในอันตรายไง โดม อยากดูต้องรอดูตอนต่อไปโอเคครับเดี๋ยวให้มารีแคปกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนรีแคปนะครับผมฝากชาวช่องทุกคนนะครับผมคิดถึงวิตามินซีธรรมชาตินะครับผมหรือ Acera Cherry นะครับต้องวีด้าวิซีนะครับอย่าลืมไปตามกันนะครับทุกคนหาซื้อที่7-Eleven หรือวัดสันนะครับผมชาวช่องเราจะได้ผิวสวยผิวใสร่างกายกระปรี้กระเป๋ากันทั่วหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับเดี๋ยวมารีแคปกันครับผมกับ EP นี้นะครับผมกับ Midnight Museum EP 5โอ้คือแบบเปิดตัวอธิกาได้แบบตอนแรกมีความงงอยู่นิดนึงว่าตกลงมันเป็นของอาถรรพ์หรือว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมคือว่างงว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ตกลงไม่ใช่ของอาถรรพ์นะครับผมสุดท้ายคือเขาต้องการใช้ธีมของเกลือมาเป็นการเปิดตัวอธิกาด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาเล่าเกลือ2แบบนะว่าเกลือมันเป็นได้ทั้ง
เรื่องไม่ดีแล้วก็เกลือเป็นในทางเรื่องที่ดีนะครับผมเกลือบริสุทธิ์เนี่ยก็คือมาจากยุคเฮอันอะไรถูกไหมฮะก็เป็นเกลือที่บอกว่ามาจากว่าองค์เมียวจิอย่างนี้ก็สามารถที่จะปัดเป่าพูดผีปีศาจได้ด้วยความบริสุทธิ์ของเกลือก็เป็นผลึกเกลือซึ่งแลกมาด้วยเงิน 100,000 ล้านบาทนะครับผมส่วนเกลืออีกอย่างนึงเนี่ยก็คือเกลือที่ทำมาจากน้ำตาของคนที่เจ็บปวดรวดร้าวก็คือเป็นเกลืออีกรูปแบบนึงเหมือนกันแต่เป็นเกลือที่จะเกิดจากความเจ็บปวดก็คือขั้วตรงข้ามของความบริสุทธิ์ก็เป็นเกลือที่เอาไปใช้ทำยาเสน่ห์นะครับผมซึ่งทำให้หลอกล่อผู้คนก็คือเปรียบเทียบของการแบบเกลือ2แบบว่าจะบอกว่าของสิ่งหนึ่งที่ดูบริสุทธิ์ก็จริงแต่ของสิ่งหนึ่งที่บริสุทธิ์นั้นสามารถเป็นได้ทั้ง2แบบคือเป็นได้ทั้งดีก็ได้เลวก็ได้ขาวก็ได้ดำก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือกำลังเปรียบเทียบกันให้เห็นความสุดขั้วของสิ่งหนึ่งเพื่อจะเป็นการเปิดตัวละครตัวใหม่ที่ออกมาซึ่งเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะครับก็คือคุณอันธิกานั่นเองนะครับผมก็คือราชินีพระจันทร์ของเราจริงๆถ้ามีไพ่ยิปซีอยู่ตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรเฮอร์มิตกับราชินีพระจันทร์ชอบการเปรียบเปรยตรงนี้มากนะครับผมรู้สึกว่าเฮอร์มิตเนี่ยมันเป็นไพ่ของแบบนักพรตฤาษีคนรักการสันโดษนะครับผมชอบอยู่คนเดียวเป็นผู้ทรงภูมิผู้ทรงปัญญานะครับผมปลีกวิเวกอยู่คนเดียวมันก็เหมาะมากกับการที่จะเป็นไพ่ประจำตัวของแบบว่าคุณคาถาเพราะว่าเขาอยู่สันโดษมาเป็นกี่ร้อยกี่พันปีแล้วก็ไม่รู้นะครับผมแล้วตัวเขาก็เป็นคนที่ทรงภูมิปัญญานะครับมีความรู้มากมายเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นปู่ฤาษีที่ว่าอยู่กันมานานนมนะครับผมแล้วก็พูดง่ายๆไม่อยู่นานเวลามีเงินมีทองด้วยรวยขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะถ้าเรียนการเงินมาเราจะรู้ว่าคนที่อยู่มานานมากกว่า100 ปีเนี่ยทรัพย์สมบัติมันจะเยอะแยะขนาดไหนเปรียบเทียบยกตัวอย่างคล้ายๆวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมก็คือถ้าใครรู้จักคนนี้ก็คือเหมือนว่าเขาใช้ชีวิตในการที่สะสมเงินของเขาเนี่ยยิ่งเขาอายุเยอะเท่าไหร่เงินมันเขาก็ยิ่งพอกพูนขึ้นไปตามเวลาที่มันแบบเพิ่มขึ้นของเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ถูกไหมฮะงั้นการที่เขามีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปีแบบเนี้ยเงินมันต้องแบบโอ้โหทบต้นทบดอกทบแล้วทบอีกจนแบบมีมูลค่ามหาศาลมากๆก็ไม่แปลกใจถ้าเขาจะมีเงินแบบพี่เราคิดนะเขาอาจจะแบบรวยเบอร์ต้นๆของโลกนี้เลยก็ได้นะครับผมแต่แค่มัน 3,000 ล้านเหรียญมันคือเศษเงินของเขาแต่ไม่รู้เงินเขาเก็บที่ไหนบ้างนะแต่คิดว่าการที่เขาเก็บมาขนาดนี้มันต้องรวยมากๆในหลายๆรูปแบบเอาแค่ไม่จำเป็นต้องเป็นซื้อที่ดินนะแค่เงินเนี่ยมันทบต้นทบดอกมาเรื่อยๆเป็นร้อยพันปีมันก็ต้องขนาดนี้แล้วแล้วทรัพย์สมบัติที่เขาเก็บอีกได้สมัยโบราณเนี่ยขายได้ทีนึงนี่ไม่รู้ได้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คงจะรวยมากจริงๆเงิน 3,000 ล้านเหรียญนี่ไม่กระเทือนแต่คนที่รวยกว่านี่ใครอันธิการาศีพระจันทร์ของเรานี่ฟาดกันไปนี่ประมูลไปไม่ต่ำกว่า10,000 ล้านเหรียญนะไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนล้านบาทคือแบบโอ้โหมันแบบคนรวยของจริงคนอื่นเดินออกกันหมดนี่คือแบบประมูลกันขนาดนี้แล้วถามว่าประมูลอะไรผลึกเกลือ100,000 ล้านบาทค่าตัวของคุณโดม100,000 ล้านบาทเอาเข้าสิ ไม่แปลกใจว่ารักมากขนาดไหนชอบความเชียร์อัพของลูกน้องนะครับของคุณไตรภพว่าแบบผมรู้นะครับว่าคุณช่วงนี้คุณเอาตัวใจเข้าหาคุณโดมมากเกินไปเพราะคุณโดมหน้าเหมือนน้องชายที่จากไปตรงนี้มันเป็นคีย์เวิร์ดอันหนึ่งที่ทำให้เรามานั่งคบคิดกันนะครับเพราะว่ามันมีฉากของ EP ก่อนเนาะที่เหมือนกับย้อนเวลากลับไปในปีมีคนมาให้ข้อมูลด้วยว่าเป็นปีที่เกิดเหมือนกับว่าโรคระบาดครั้งใหญ่ช่วงนั้นแล้วก็มีการตายกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นปี1820ของเมืองไทยก็คือประมาณ200 ปีที่แล้วนะครับผมเป็นช่วงที่เกิดหาใหญ่พอดีก็มีคนตายกันเป็นเบื่อเลยก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นกิมมิคหรือเปล่าที่จะบอกว่าตอนนั้นเป็นการจากไปของโดมในตอนนั้นนะฮะ200 ปีที่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าโดมในตอนนั้นคือใครกันแน่แต่ตอนนั้นสถานะใน200 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นแค่น้องชายนะครับผมหรือเป็นคนที่หน้าเหมือนน้องชายของเขาอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบยังไงเป็นน้องชายจริงๆเพราะว่าไม่ได้เป็นน้องชายแท้ๆเนาะไม่ใช่ลูกพี่ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันแท้ๆทางสายเลือดเพราะฉะนั้นการเป็นน้องชายจริงๆก็จะเป็นน้องชายแค่น้องชายแบบว่าสาบานก็ได้เป็นแบบพี่น้องในร่วมสาบานกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่มันก็มีความเป็นโรแมนซ์อยู่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจคือตอนแรกอาจจะชิปแล้วนะแต่พอบอกเป็นพี่น้องกันก็เริ่มจะแบบหรือจะชิปดีไม่ชิปดีแต่พอมาเจอโมเมนต์ใส่ข้อเท้าก็เลยแบบฉันชิปต่อฉันไปต่อฉันไม่ยอมฉันจะไปต่อตอนแรกคิดว่าจะเลิกชิปแล้วนะแต่คิดไปคิดมาไปต่อดีกว่าเพราะว่าคิดว่าถ้าคนนั้นเป็นพี่น้องคนนี้ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ถูกปะก็ไม่รู้ที่แน่ๆชอบความใจภพมากๆที่แบบว่าเหมือนกับจะไม่เชียร์นะเหมือนว่าอย่าไปทำเลยอย่าไปเสี่ยงเลยครับมันราคาสูงเกินไปกับคนนี้แต่สุดท้ายบอกว่าผมเชื่อว่ายังไงคุณก็เอาอยู่ดี 3,000 ล้านไปเลยครับโอ้รักใจภพชอบคือแบบรู้ว่าเจ้านายเราเป็นคนแบบไหนเงินแค่นี้มันขนตะแคงไม่ร่วงฟาดไปแต่เพื่อนว่าน้องไม่มีขนตะแคงน้องก็ช็อตฟิลจริงๆคุณทาโดนช็อตฟิลบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไตรภพน้องขนาดน้องโดนเป็นช็อตฟิลเอางี้สิไตรภพก็ช็อตฟิลไปแล้วว่าไอ้ใครฝั่งมุ้งของนายฟราบิเช่ครับโดนช็อตเป็น1อันนี้ก็เหมือนกันนะครับโดนน้องโดนช็อตว่าผมไม่มีขนตะแคงนะครับผมไม่เข้าใจขนตะแคงร่วงคืออะไรจ้ะก็ถือว่า
ก็สุดท้ายก็ประมูลผลึกเกลือมาได้แล้วก็มาช่วยน้องโดมของเราไปได้แต่มันดันช็อตฟิลคนดูนะครับผมในการที่บอกว่าผมไล่คุณออกมันการไล่คนออกแบบตัดใจไล่ความรู้สึกคือไม่อยากให้เขามาเกี่ยวพันกับเรื่องของเราเพราะเรื่องของเรามันอันตรายนะมันเสี่ยงมากพอดูดิเจอไปแค่2เคสอะน้องยังสภาพแบบนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นการที่เป็นแบบนี้เจอไป2-3เคสถูกป่ะมันก็เป็นสภาพแบบนี้แล้วคือมันจะมีอันตรายขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวยิ่งน้องสามารถจะดูดซับพลังอาถรรพ์เข้าไปอยู่ในตัวได้ก็คิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่าจะตามล่าของอาถรรพ์กัมมาโซ16ครบเนี่ยน้องอาจจะตายก่อนได้ก็คิดว่าให้น้องออกไปอยู่ของน้องมีชีวิตอยู่ปกติของน้องดีกว่ากลับไปอยู่ที่พักของน้องแต่ปัญหาคือน้องไม่มีตังค์ใครจะจ่ายค่าที่พักให้ยังโดนทวงค่าที่พักอยู่เลยไม่รู้จะยังไงต่อไปแต่ที่แน่กลับมาที่พักของตัวเองก็มาเจอน้องนันนนท์นะฮะผมซึ่งจะปูไปสู่ EP ต่อไปของอาถรรพ์ชิ้นนี้จะเป็นไอตัวหุ่นนั่นหรือเปล่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งหรือเป็นหุ่นหุ่นโมเดลสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจว่าของอาถรรพ์มันคือเกี่ยวกับอะไรมันทำให้เกี่ยวอะไรแต่มันมีความรุ่มหลงในตัวหุ่นโมเดลนั้นอยู่มันน่าจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงแหละให้เกิดเป็นแบบแรงอาถรรพ์ขึ้นมาได้เราไม่รู้น้องเขาได้สิ่งนี้มาจากไหนด้วยถึงอยู่ดีเอามาอยู่ในห้องได้ต้องรอดูใน EP หน้านะครับผมทีนี้มาพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งบ้างคือการเปิดตัวอันธิกานะครับราชินีพระจันทร์ของเราสวยแซ่บเวอร์สวยปังอลังการมากคือแบบเปิดตัวได้น่าค้นหาลึกลับมาสมกับชื่อไพ่ของเขานั่นคือ The High Priestess นะครับ High Priestess เนี่ยคือราชินีดวงจันทร์นะครับผมเป็นตัวแทนของความปกปิดซ่อนเร้นเก็บงำความลับนะครับอ่านไม่ออกอ่านใจไม่ได้นะครับผมเป็นคนที่เหมือนกับสตรีสูงศักดิ์หรือสตรีม่ายที่เหมือนกับว่าฉันเป็นคนที่ความลับสูงมากความลับลึกลับซับซ้อนมากคือพูดง่ายๆคือถ้าไพ่ที่ไหนที่แสดงถึงความลึกลับที่สุดในไพ่ทาโร่ก็อาจจะเป็น The High Priestess นะครับที่ถึงการแสดงถึงการปิดรังซ่อนเร้นแล้วก็แสดงถึงความที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าถึงอำนาจนั้นได้หรือเป็นอำนาจที่สูงกว่าถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นไพ่ที่อยู่ขั้วตรงข้ามนะครับผมของแบบ The Hermit เลยก็ว่าได้ก็เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันได้อย่างลงตัวชอบการเปรียบเทียบแบบนี้กันแต่ไพ่ของไตรภพเห็นแวบๆไม่แน่ใจว่าเหมือนจะเป็น The Chariot หรือเปล่าไม่แน่ใจก็เป็นพลทหารขี่ม้าทั่วไปที่แน่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไพ่กลับมาพูดถึงเรื่องอันธิกาเนี่ยคือเราไม่แน่ใจจุดประสงค์ของเขาแต่เราเห็นแล้วในที่พักของเขาเนี่ยมันมีคนสวมเสื้อคลุมสีเทาซึ่งเป็นคนที่มาเอาของอาถรรพ์ไปถูกป่ะครับที่หยุดเวลาไว้ก็แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลคือแก๊งเดียวกันนะครับผมแก๊งของอันธิกาเป็นแก๊งรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับผมแล้วก็มีรูปดอกบัวอยู่ตรงกลางพระจันทร์เสี้ยวด้วยเป็นสัญลักษณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรนี้เราจะเห็นว่า EP ก่อนเนี่ยน้องคนที่เหมือนกับแย่งลูกแก้วกันน่ะก็มีสัญลักษณ์ขององค์กรนี้ที่ข้อมือเหมือนกันนะครับผมแล้วตอนที่ของลูกแก้วอยู่เป็นของกลางเนี่ยตอนที่เหมือนกับมีใครใส่ชุดดำเข้ามาแล้วก็เหมือนมาปล่อยลูกแก้วให้น้องคนนั้นนะถือลูกแก้วมาแล้วกลับมาที่นี้นะครับผมกลับมาที่ตึกนี้เราเลยคิดว่าเด็กพวกนั้นน่ะของ EP ก่อนน่ะที่ถือลูกแก้วน่าจะเกี่ยวพันกับองค์กรนี้เหมือนกันและน่าจะรู้ด้วยว่าเหมือนกับว่าอาจจะเอาอันธิกาจะให้บอกให้เอาลูกแก้วมาหาให้ตัวเองก็ได้เลยแบบนี้แต่สุดท้ายก็โดนขัดขวางก่อนสุดท้ายลูกแก้วก็ตกไปเป็นของคุณคทาเหมือนเดิมก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่มันมีความลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วเหมือนอันธิกาตัวเองเข้ามายุ่งในหลายๆเรื่องนะครับแล้วความพีคคือเป็นการเปิดตัวอันธิกาแบบแซ่บๆนะครับว่าระหว่างที่เขาไปประมูลของนั้นน่ะเขาก็สามารถที่จะแยกร่างตัวเองเป็น2ร่างเพื่อจะไปทำให้เกิดความชิบหายวายวอดในคอนโดมิเนียมคอนโดหนึ่งได้อะไรเงี้ยซึ่งเป็นการเปรียบเทียบของการที่เป็นเกลืออีกฝั่งหนึ่งคือเกลือจากเกลือเสน่ห์ทีนี้เรารู้สึกว่าเรื่องของความแบบเราไม่เข้าใจหรอกนะว่าเกลือมาทำงานยังไงเพราะดูเหมือนกับว่าพอใครที่ได้กินเกลือไปเนี่ยจะเหมือนกับว่าหลงในเกลือนั้นมากหลงในความลุ่มหลงในสิ่งนั้นมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอลุ่มหลงในสิ่งนั้นมากเสร็จแล้วมันก็อยากเหมือนกับว่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่ามันก็จะดึงแรงปรารถนาที่อยู่ลึกๆออกมาถ้าโกรธไม่โหก็แสดงความเกรี้ยวกราดออกมาถ้ารักถ้าหลงก็แสดงความรักความหลงออกมาเวลาที่อยากไอ้เกลือตัวนี้มันเราจะเห็นว่าตอนที่น้องเขาเล่นเนี่ยถ้าเป็นตัวของพี่ก้องเนี่ยสามีเขาจะเหมือนกับแบบเอาเงินไปเลยไปซื้อเกลือมาอีกถูกป่ะแต่ถ้าเป็นลูกสาวเขาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมในบทที่ตูตะวันเล่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแบบเอามาอีกโกรธเกรี้ยวอะไรแบบเนี้ยรู้สึกคือมันเหมือนกับดึงแพชชั่นด้านลึกของตัวเองออกมาที่มีต่อคุณอิงออกมานะครับแต่ความน่าสนใจคือนิสากับรัชนีก็ว่าแล้วชื่อมันมีความคล้องจองกันมันต้องเป็นคนเดียวกันแน่เลยมันต้องเป็นแท็กทีมเดียวกันมันก็คือคนเดียวกันคืออธิกาแปลงร่างไปชอบมากความรู้สึกคือแบบแปลงขนาดแยกร่างมันจะเป็นคนสวย2คนน่ะสวยแซ่บๆอ่ะแล้วความรู้สึกแบบแยกออกมายังมาแข่งกันเองอ่ะความรู้สึกเข้าใจปะแบบทีมใครจะชนะนะฉันอยู่ทีมเมียส่วนเธอแหละเธออยู่ทีมลูกสุดท้ายทีมลูกชนะหมดเลย
เพราะว่าเราว่าจริงๆกิมมิคของ EP เนี่ยต้องการจะบอกถึงปัญหาครอบครัวด้วยแหละและปัญหาครอบครัวคนที่ต้องแบกรับปัญหาครอบครัวไปอ่ะก็คือลูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ทำอะไรกันเนี่ยลูกเป็นคนที่เห็นเป็นคนที่รับรู้แล้วก็เป็นคนที่แบกรับปัญหาทั้งหมดเอาไว้อยู่ข้างในแต่ไม่สามารถบอกออกไปได้แล้วว่า EP เขาต้องการสื่อว่าทุกบ้านมีปัญหาเหมือนกันหมดแล้วเด็กที่เผชิญปัญหาบางทีเขาไม่มีทางออกนะครับผมบางทีทางออกในใจเขาอาจจะอยากจะฆ่าพ่อแม่หรืออาจจะว่าอยากจะหนีออกจากตรงนั้นอาจจะเอาตัวเองออกจากตรงนั้นด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับผมเพื่อจะเอาตัวเองออกไปสู่ที่ใหม่โลกใหม่เราว่าเป็นกิมมิคของการเล่าเรื่องของเขาด้วยการที่ว่าพอเป็นปัญหาครอบครัวสุดท้ายจบลงด้วยการที่พ่อแม่ก็ตายหมดแต่เขาเล่าแบบสุดโต่งเกินไปเหมือนกับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเปรียบเทียบไปเลยว่าพ่อแม่ก็คือตายกันหมดเหลือแค่เด็กนะครับที่เหลือรอดออกมางั้นผลผลิตที่มันสำคัญคือเราควรจะดูแลเด็กๆนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามจะดีหรือร้ายมันจะตกไปหาเด็กๆเสมอเพราะฉะนั้นผลผลิตที่ยังเหลืออยู่บนโลกเราหรือคนที่อยู่ต่อไปคือเด็กๆนะฮะแล้วเราควรจะแคร์เด็กๆมากกว่าแคร์เรื่องของพวกเราเองเป็นการเปรียบเป็นเหมือนกับการสื่อความแทนการหยอกๆนิดนึงว่าจริงๆสิ่งที่พ่อแม่กำลังสนใจอยู่พ่อแม่กำลังคิดถึงแต่เรื่องตัวเองอยู่เคยคิดถึงลูกบ้างไหมประโยชน์ที่คุณก้องพูดออกมาประโยชน์หนึ่งมันเจ็บจี๊ดมากๆว่าเราไม่ได้แน่ใจว่ามันคือความจริงหรือเปล่านะแต่มันเหมือนไม่ใช่ความจริงตรงที่ว่ามันมีวิญญาณหรือมีวิญญาณของเป็นผีแม่ของคุณบุตรอยู่ถูกป่ะทีนี้การที่คุณก้องเขาพูดถึงบอกว่าจริงๆผมก็จะเลิกกับบุตรอยู่แล้วส่วนลูกสาวผมนั้นนะเขาก็เหมือนกับว่าเขาเข้าใจผิดเองเขาแค่ต้องการหาคนรับเป็นคนรับบาปจากการที่แม่เขาฆ่าตัวตายอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับไม่รู้เป็นการพูดเพื่อเอาใจอิงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันคือความที่ผู้ชายคนนึงมีชู้กับแม่บ้านตัวเองนั่นแหละแล้วก็หมดรักกับผู้หญิงคนหนึ่งและเป็นความเห็นแก่ตัวของผู้ใหญ่เองหรือเปล่าและสุดท้ายความเห็นแก่ตัวนั้นมันก็ไปลงถึงลูกมันเลยเหมือนกับว่าเรื่องพยายามจะเปรียบเปรยว่าคนที่อยู่ฝั่งลูกกับคนที่อยู่ฝั่งคุณแม่หรือคนที่อยู่ฝั่งผู้ใหญ่คนที่อยู่ฝั่งลูกก็คือชนะเสมอเพราะว่าเราเชื่อว่าเด็กคือสิ่งที่จะอยู่ต่อไปและเด็กคือคนที่จะยืนอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นการที่คุณยืนอยู่ข้างของเด็กมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคิดว่าเรื่องพยายามจะเปรียบเทียบสัญญาอะไรแบบนี้นะแล้วก็เปรียบเทียบออกมาเป็นการว่าสุดท้ายเด็กๆเหล่านั้นก็ถูกดูดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เป็นพวกอันธิกาหมดเลยนะฮะก็เหมือนกับเป็นเด็กในสำนักของตัวเองเพื่อจะไปสร้างความก่อกวนอีกในอนาคตหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจคิดว่าเด็ก2คนอย่าง EP ก่อนเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยที่มีตราประทับพระจันทร์เนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กแบบคล้ายๆเด็กเหล่านี้ก็ได้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นทีนี้เนี่ยอยากจะรู้สึกว่าอันธิกามีสิทธิ์ไหมที่อันธิกาจะเป็นเหมือนกับกลุ่มเดียวของโดมเป็นพวกเดียวกับโดมหรือเปล่าเป็นคนที่มาจากต่างดาวเหมือนกันหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับผมทีนี้เขามีประโยชน์นึงที่บอกว่าเขารอการฟื้นคืนนะฮะซึ่งการฟื้นคืนของเขาคือตัวร่างตอตะโกนั้นน่ะที่มีตาสีแดงที่เขาตั้งอยู่บนแท่นบูชาเราไม่แน่ใจว่าคนนั้นคือใครแต่อาจจะชื่อจันก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเคยมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่าคุณคาถาเรียกว่าจันเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นมาหลายร้อยปีที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วอันธิการู้ความลับของพลังนี้หรือรู้ความลับของการตื่นครั้งนี้อะไรเงี้ยเพราะเขาพูดถึงบทวิวรณ์บทหนึ่งที่เกี่ยวกับเหมือนกับการที่เกี่ยวกับ Judgment Day ว่าวันหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าจะกลับมาเนี่ยจะเป็นการพิพากษาโลกแต่ก่อนจะพิพากษาโลกเนี่ยเพื่อตัดสินถูกผิดจะเกิดกรียุคหรือเกิดเรื่องราวไม่ดีก่อนอะไรเงี้ยเราเลยไม่แน่ใจว่าเขาเปรียบเปรยของการกลับมาของใครบางคนหรือเปล่าที่เขารอคอยเหมือนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวกลางในการที่จะรอคอยหัวหน้าหรือรอคอยผู้นำแท้จริงกลับมาก็คือเจ้าหุ่นตอตะโกนั่นแหละหรือเปล่าตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบนี่ว่าดูกิฟเต็ดเคยดูกิฟเต็ดกันทุกคนนะรู้สึกดูกิฟเต็ดก็ว่ายากแล้วนะแต่เรื่องนี้คือจับต้นจับชนปลายอะไรไม่ถูกเลยรู้สึกมันมาเป็นก้อนๆแต่มันก็มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเราอยากติดตามต่อให้มันลุ้นต่อว่าตกลงมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่อะไรเงี้ยตรงนี้คือความน่าสงสัยมากๆเลยอยากจะรู้ว่าตกลงเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปใครกันนะที่มันเป็นแบบว่าต้นหนของเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันจะจบลงแบบไหนและโดมคือใครความลับมันเยอะไปหมดเลยแต่ชม EP นี้เลยนะคะชอบการเล่าเรื่องของการที่เล่าตัดสลับ2เรื่องเป็นการเปรียบเทียบของว่าสว่างกับดำมืดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการให้เราสนใจสนเทว่าตกลงที่เขากำลังเล่าอยู่เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์ชิ้นไหนสุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นเลยมันฉีกไปอีกที่เราเดาไว้มันผิดหมดเลยมันฉีกไปอีกเป็นเรื่องการเปิดตัวของอธิกาว่าอธิกามีพลังขนาดไหนแยกร่างก็ได้บินก็ได้หายตัวก็ได้คือแบบมัน Amazing เกินไปแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยมันเหมือนกับคนที่มันเหมือนกับแบบพูดวิญญาณลึกลับอะไรอย่างเงี้ยมันแบบพลังอะไรขนาดนี้
รอติดตามแล้วกันนะครับจะฝากทุกคนมาช่วยเสริมด้วยแล้วกันนะให้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับผมจริงๆเราคิดแหละว่าเรื่องอาจจะดูยากๆนิดนึงมันจะดูมีความแบบตกลงกำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่ต้องการเปรียบเทียบถึงเรื่องอะไรแบบนี้แต่รู้สึกว่ามันเก็บเราว่าลึกๆมันคือเปรียบเทียบของแพชชั่นหรือจิตใจของคนข้างในอ่ะความต้องการของคนมันไม่ทีมันไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าฉันอยากได้อะไรฉันต้องการอะไรแต่ทุกๆคนน่ะต้องการความรักทุกๆคนต้องการความเห็นใจเด็กก็เหมือนกันผู้ใหญ่ก็เหมือนกันไม่งั้นอิงคงไม่เอาเกลือมาเพื่อจะทำให้สามีตัวเองมาหลงตัวเองหรอกถูกปะทุกคนต้องการความสนใจทุกคนต้องการเป็นที่สนใจทุกคนต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยต้องการเป็นที่หนึ่งในใจใครสักคนหนึ่งเลยก็ผลักดันแพชชั่นตัวนั้นออกมาด้วยเสน่หาอะไรบางอย่างแต่การที่คุณได้ทางลัดอะไรบางอย่างเชื่อเถอะว่ามันไม่ดีเพราะว่าการที่คุณได้ทางลัดมาบางทีทางลัดมันนำไปสู่เวลาคุณต่อทางลัดนะครับมันจะอาจจะพาให้คุณตกเหวก็ได้เพราะมันเราเชื่อว่าชีวิตมันไม่มีทางลัดขนาดนั้นนะฮะทุกชีวิตมันมีความแบบว่าเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปการที่คุณใช้ทางลัดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนที่ว่าคุณใช้เล่นของครับเหมือนที่คุณไปใช้ยาเสน่ห์แทนที่คุณจะใช้เสน่ห์ของตัวคุณเองในการจะมัดใจใครสักคนหนึ่งอะสุดท้ายของนั้นก็จะกลับมาเข้าตัวคุณอะทุกอย่างมันมีราคาเสมอทุกอย่างมันมีสิ่งที่ต้องแลกมาเสมอไม่ว่าสิ่งใดก็ตามการที่คุณมีสิ่งหนึ่งก็คือคุณลงแรงไปกับสิ่งนั้นการที่มีคุณสิ่งหนึ่งก็คือคุณทำสิ่งนั้นขึ้นมาได้ด้วยตัวคุณเองมันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องแลกเสมอครับผมเพราะฉะนั้นการที่คุณได้อะไรมาง่ายๆมันก็จะมีสิ่งที่ต้องแลกเสมอเหมือนกันโอเคก็ฝากทุกคนมาเสริมเติมแต่งแล้วกันนะครับว่าทุกคนเห็นด้วยยังไงเก็บข้องอะไรหรือใครเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้บางทีตอนเราดูเนี่ยมันดูจอเล็กนะบางทีเราจะไม่เห็นรายละเอียดน้อยๆบางทีเขาจะปล่อยเมสเซจอะไรบางอย่างเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ลองมาช่วยเสริมในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเผื่อใครจะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็โหแบบมันเป็นอย่างนั้นได้นี่หว่าเป็นอย่างนี้ได้นี่หว่านะต้องชอบอ่านคอมเมนต์มากดูแล้วเพลินมากนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆวันนี้ฝากไว้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับแล้วก็ฝากสินค้าวันนี้ไว้ด้วยนะคะ Vida Visi นะครับผมผู้สนับสนุนใจดีของเราในวันนี้นะครับผมฝากทุกคนไปด้วยแล้วกันนะครับผมอยากจะนึกถึงผิวสวยผิวใสนึกถึง Vida Visi นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย